ค่ะขออนุญาตค่ะครับค่ะสวัสดีค่ะท่านอนุกรรมการทุกท่านดิฉันพอดีคณะภาษาปิ่นบาทแล้วค่ะครับผมเขาผ่าทิ้งค่ะนะท่านรองเพจสบายในองค์พี่บุญค่ะเป็นทางที่ตอนไหนเป็นเจ้าปู่จอยค่ะครับผมในเมื่อท่านชี้แจงปัญหาของบริเวณของพี่บุญเนาะค่ะครับดิฉันคนหนึ่งเป็นคนดีคือเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะอ๋อที่บ้านเลยเป็นอบตมาก่อนก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะแต่ไม่ได้เสียสตางค์คือกันค่ะไม่ได้จ่ายเงินเลยเหรอค่ะแล้วเป็นได้ไงงั้นนะทั้งสองสมัยทั้งสามสมัยเยี่ยมมากชื่ออะไรครับผมสลิดาทองเรืองค่ะทองเรืองแต่มันก็มีทั้งผลดีผลเสียคือน้องทุ่มเทงานทุกอย่างจนเสียสามีไป1 คนเพราะว่าเราทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดจะไปหาเดือนละครั้งสุดท้าย3 ปีเพิ่งรู้ว่าเขามีเมียใหม่แล้วก็ลูก1 คนจะบอกว่าปัญหาอย่างนี้สามีต้องการส่งเสริมให้เราเอาดีทางนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านไงเขาจะให้เวลาเต็มที่ไงเข้าใจได้อยู่ทีแรกเขาก็อย่างนี้ช่วยทุกอย่างแต่มาตอนหลังไม่พูดแล้วค่ะจะพูดปัญหาคือเขามองว่าพี่บูลเมืองง่ายอยู่นะคะดิฉันขับรถไปมาจะเห็นก่อการถนนสายทางเข้าไปผ่านช่องเล็กอยากให้เป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆไม่เห็นท่านฉีดน้ำลดต้นดอกไม้ทำอะไรให้มันสวยงามเลยพี่บูลนะคะมองดูแล้วทางผ่านคนท่องเที่ยวทั่วประเทศจะมาเทศบาลไม่ดำเนินการในการรดน้ำดูแลต้นไม้เลยใช่ครับแต่ก่อนมันจะดูสดใสสวยงามแล้วยังมีหน้ามาบอกว่ามันน่าอยู่อีกทีนี้ใช่ค่ะพูดเลยท่านดีแค่บอกว่าก็ดูเลยดิฉันตั้งเยอะยินดีเต็มที่เลยเดียวครับด้วยค่ะท่านเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ผ่านไปช่องเม็กเราจะรับอาเซียนเราต้องทำอะไรทุกอย่างให้มันดูดีสวยงามปรับภูมิทัศน์สมกับท่านที่เป็นอาสาเข้ามาเป็นผู้บริหารดูแลอำเภอพิบูลของเราเป็นเมืองน่าอยู่ให้น่าอยู่ทุกอย่างภาพรวมค่ะขอบคุณค่ะ